สวัสดีครับ Standard Pop ครับและนี่คือ Coffee Minute with เตตะวันครับเพราะเราอยากกินเฟรชไงก็จะเป็นหน้าแบบนี้แหละตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอเคจริงๆแต่ก่อนไม่ดื่มกาแฟเลยครับจะดื่มโกโก้แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยก็ลองดื่มใช่ไหมครับจริงๆเราดื่มเอาเบเนฟิตของมันแหละคืออยากสดชื่นกระปรี้กระเป๋าใช่ไหมแล้วก็เฮลตี้ด้วยเราก็เลยเลือกดื่มแบบอะไรนะเขาเรียกอเมริกาโน่ป่ะอเมริกาโน่ที่แบบไม่ใส่น้ำตาลเลยที่เป็นแบบกาแฟดำเลยอะไรเงี้ยก็จะจิบจะกิน1 แก้วตอนเช้าครับบางทีก็ถ้าสมมติแบบรู้สึกอยากสดชื่นหน่อยก็จะใส่อะไรนะเขาเรียกยูสุป่ะนิดนึงครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นกินกาแฟดำธรรมดามากกว่าถ้าให้นิยามชีวิตตัวเอง3 คำตอนนี้นะครับงานร่างกายและก็จิตใจครับงานเนี่ยคือโฟกัสมานานแล้วโฟกัสมาหลายปีแล้วรู้สึกว่าแต่ก่อนจะโฟกัสงานเป็นหลักอย่างเดียวไม่ค่อยได้สนใจเรื่องอื่นเลยแต่ว่าหลังๆมันเริ่มเข้าสู่โหมดของการเขาเรียกว่าอะไรดีอะเขาเรียกว่า explore จิตใจตัวเองในหลายๆด้านเลยการทำสมาธิศึกษาเรื่องจักระอะไรหลายๆอย่างมันทำให้แบบร่างใจเราสงบขึ้นเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ร่างกายหลังจากที่หลังๆวันนี้ทำงานติดต่อกันมานานจะเจอภาวะที่รู้สึกว่าเหมือนตระหนักรู้ว่าร่างกายเราก็แบบเหมือนแบบมัน slow down ลงมันแก่ขึ้นบางอย่างคืออาจจะยังไม่ได้แก่มากนะแต่ว่าถ้าเทียบกับตอนที่เรายังเด็กมากๆ10 กว่า20 กว่ามันก็คนละแบบกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบเหมือนเขาเรียกใส่ใจสุขร่างกายมากขึ้นเงี้ยแล้วแบบปีนึงเรารู้สึกว่าเราต้องตรวจสุขภาพทุกปีเราต้องทำนู่นทำนี่แบบให้ร่างกายของเราแบบทานอาหารดีๆคือในวันหนึ่งก็จะกินแบบพยายามกินอาหารสุขภาพอาหารดีให้ได้มื้อนึงอะไรเงี้ยแล้วอีกมื้อนึงก็ปล่อยจอยอะไรเงี้ยครับก็เขาเรียกว่าเริ่มสนใจดูแลสุขภาพมากขึ้นเลยครับแล้วก็คือจริงๆสนใจดูแลสุขภาพมานานแล้วแต่เขาเรียกว่ารู้ลิมิตของร่างกายในวัยนี้มากขึ้นเลยครับดีใจมากที่ได้มาเป็น Friends of House ของโรยเว่นะครับก็จริงๆเตกับโรยเว่ก็ร่วมงานกันมาแบบมาสักพักแล้วการมาแฟชั่นวีคครั้งนี้มีคนรวมรูปของเตด้วยว่าเริ่มทำงานกับโรยเว่ตอนไหนเหมือนงานแรกๆที่เตถ่ายโรยเว่แบบมันเป็นงานที่เตลืมเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพอได้ร่วมงานมาสักพักจนถึงจุดที่เราได้มาเป็นเฟรนด์โรยเว่อย่างเงี้ยก็แต่ก่อนเราไม่ได้ข้ามบอร์ดในวงการนี้ไม่ได้สนใจแบรนด์เนมมากเลยแต่พอเราเริ่มที่จะก้าวเข้ามาสู่อย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าแนวทางของแบรนด์ไหนเป็นแบบไหนแล้วเราอะรู้สึกว่าแนวทางของเราอะเราเลือกโรยเว่แล้วพอมาถึงในจุดที่แบรนด์เลือกเราเป็นเฟรนด์เรารู้สึกว่าแบรนด์เขาก็เลือกเราเหมือนกันเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นความดีใจมากที่เราได้แบบ represent ความเป็นแบรนด์จากตัวเราอะไรเงี้ยครับดีใจมากครับขอบคุณมากแล้วก็รอที่จะทำงานกับโรยเว่ต่อไปเรื่อยๆในอนาคตครับคิดว่าโจนาธาน แอนเดอร์สันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับแฟชั่นแล้วก็ culture ใช่ไหมครับคือผมเป็นคนชอบเขาเรียกว่า culture และวัฒนธรรมของแบบแต่ละประเทศความหลากหลายของวัฒนธรรมอยู่แล้วสิ่งที่โจนาธานทำคือหลายๆอย่างบางทีที่เขาแบบไปเที่ยวหรือไปอะไรเงี้ยเขาจะ pick up culture ของแต่ละที่หรือแบบบางทีเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยอย่างเช่นแบบพวก material พวกแบบวัสดุพวก fabric หรืออะไรต่างๆที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของแต่ละที่แต่ละวัฒนธรรมนั้นมาแล้วก็มาใส่ในงานของเขาแล้วสิ่งที่ผมชอบคือเขาสามารถบาลานซ์อาร์ตกับแฟชั่นหรือสิ่งที่เขาไปเจอมาเอามาใส่แล้วมันมีความพอดีความลงตัวแบบได้ดีมากครับอย่างที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะกระเป๋าพัซเซิลของเขาใช่ไหมครับก็เหมือนพอเรารู้สตอรี่ว่าเขาแบบเอาอินสปิเรชันมาจากแบบการพับกระดาษญี่ปุ่นโอริกามิอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกมันแบบมันเจ๋งมากเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วทุกอย่างของเขาก็จะเขาจะมีเรื่องราวอย่างเงี้ยตลอดถ้ามาศึกษาดีจะแบบมันจะเห็นความเจ๋งของงานของเขาเยอะมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาดูแบบดูชอบงานญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอย่างผมเป็นคนชอบดูแบบเขาเรียกว่าแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมการที่เขาเอาแบบสตูดิโอจิบลิอย่างเงี้ยมาแบบมา mix ในแบรนด์แบบแบรนด์เครื่องหนังที่หรูหราแบบของสเปนเงี้ยมา mix กับแบบแอนิเมชันของญี่ปุ่นแล้วทำออกมาได้แบบแบบเหมือนแบบมันดูสักเซสมากเขาใส่ความแบบประณีตในการใช้เทคนิคในการเขาเรียกว่าเย็บปักถักร้อยของเขาไปมันเลยแบบเนี่ยแหละคือผมเลยว่ามันคือความเจ๋งมากๆของโจนาธานเลยได้เรียนรู้อะไรในวงการจากการที่มาทำงานในวงการแฟชั่นใช่ไหมครับก็ถ้าเล่าไปก่อนเลยคือแต่ก่อนผมเป็นคนที่แบบไม่ได้ Coffee
ตัวใหญ่มากเลยอะ ถ่ายรูปไหม แล้วเราเป็นสายถ่ายไวไลฟ์ด้วยไงทนเห็นไม่ได้ทนเห็นนกอยู่ใกล้ๆหันนี้ไม่ได้ย้อนกลับไปแต่ก่อนผมเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ได้สนใจแฟชั่นเลยคือหมายว่าใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้และเป็นคนด้วยความที่เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเดียวเป็นเด็กที่เติบโตมาในกรอบมากเงี้ยความเป็นเด็กในกรอบกับแฟชั่นมันจะดูมีความแบบขัดแย้งกันเงี้ยเพราะเราจะไม่กล้าใส่อะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรมันแปลกไม่อยากให้คนมองเราแปลกเราจะทำตัวเนียนๆกลมกลืนเหมือนคนอื่นด้วยเสื้อผ้าที่มันธรรมดามากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเสื้อผ้าหรืออะไรมันเป็นแบบมันคือความสนุกในการ represent ตัวเองในแบบเวลาเราใส่ลุคบางลุคเราก็จะแบบรู้สึกว่าเราจะเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรเดียวการใส่เสื้อผ้ามันทำให้เรามีบุคลิกในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยผมว่ามันเจ๋งมากเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกผมก้าวผ่านจุดนั้นมาแล้วผมไม่ค่อยสนใจแล้วใครจะแบบอะไรยังไงก็เรามั่นใจของเราใส่แล้วมองกระจกแล้วเราโอเคเราก็คือโอเคแล้วไม่ต้องไปสนใจว่าอันนี้คือได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยทุกวันนี้หาบาลานซ์ให้ชีวิตตัวเองไงก็คือลดด้วยความที่ยุคนี้เป็นยุคแห่งการทำงานของช่วงชีวิตแห่งการทำงานของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าทุกงานที่เราทำเราต้องเขาเรียกสนุกกับมันอะไรเงี้ยถ้าเราไม่สนุกกับมันเราจะรอคอยวันหยุดพักอะไรแต่ถ้าเราสนุกอย่างมาทำงานอย่างเงี้ยแล้วเราจอยไปกับเราคิดว่าเราจอยไปกับมันตลอดเวลามันก็เหมือนเราแบบเราจะไม่ได้คิดว่าเราจะต้องพักวันไหนเราก็สนุกไปกับคนที่เราทำงานด้วยสนุกไปกับงานที่เราทำอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงเยอะมากๆเลยครับคือถ้าสมมติเราคิดว่าเราทำงานอยู่เราจะรอว่าเมื่อไหร่จะหมดวันที่เราจะได้พักได้อยู่ในห้องของเราคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะแต่กับผมเป็นคนที่ต้องใช้แบบเป็นไทม์คนเดียวเยอะมากเลยแต่เดี๋ยวนี้คือเราแบบเทคการทำงานเป็นส่วนหนึ่งของความสุขเราได้มากขึ้นเยอะมากแล้วมันเลยทำให้เราแบบบาลานซ์สิ่งนี้ได้ดีขึ้นเยอะแล้วก็แบบแบบไม่เครียดเท่าเดิมแล้วอะไรเงี้ยเป้าหมายต่อไปในชีวิตมันเหมือนจะเป็นเรื่องของวัตถุแต่ผมว่ามันมากกว่านั้นคือเรื่องบ้านครับบ้านเป็นสิ่งที่ผมหาประมาณแบบน่าจะประมาณเกิน3 ปีแล้วยังไม่ได้สักทีเพราะจริงๆผมเป็นคนเลือกเยอะมากแล้วผมรู้สึกว่าบ้านมันไม่ใช่แค่แบบซื้อบ้านแล้วก็มันเหมือนบ้านมันคือที่พักใจมันคือการบ่งบอกตัวตนของเรามากๆเลยบ้านมันคือแบบมันเป็นสิ่งที่แบบเขาเรียกว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าครับเพราะบ้านมันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากเพราะฉะนั้นแบบผมรู้สึกว่ามันถูกแล้วที่เราจะต้องหาสิ่งที่ใช่สุดสำหรับเราจริงๆคือแบบคนที่เจอผมจะแบบบางทีพอคุยเรื่องบ้านจะชอบถามว่าแบบยังไม่ได้อีกเหรออะไรเงี้ยเพราะผมหามานานมากแล้วแต่แบบบางทีผมหาแล้วผมถูกใจผมเข้าไปเงี้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ด้วยอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่แบบเหมือนแบบโลเคชั่นก็ใช่อะไรก็ใช่แต่แบบอยู่ดีเราก็ไม่ซื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยผมเป็นอย่างนี้ประมาณ 3-4 หลังแล้วยุคแรกๆที่เราอยากได้มันก็จะเริ่มจากคอนโดอยากมีนู่นนี่อะไรอยากได้บ้านโมเดิร์นสวยๆอะไรเงี้ยแต่พอเราเหมือนแบบเขาเรียกว่าเอาตัวเองเข้าไปแบบศึกษามันนานๆเยอะๆเข้าอะไรเงี้ยเหมือนทุกวงการเลยครับถ้าเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับมันนานพอเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการแท้จริงคืออะไรแบบไม่ใช่เหมือนถ้ายุคแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่าผมบ้านที่แบบนึกออกไหมครับบ้านยุคนี้มันจะคล้ายๆกันหมดตรงที่เป็นแบบมีความเป็นแบบโมเดิร์นแข็งๆเรียมๆอะไรเงี้ยจากการที่ผมแบบเหมือนแบบไปดูมาหลายที่หรืออะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องการคือแบบบ้านที่มีความแบบโคซี่บ้านเก่าๆหน่อยบ้านที่เราเหมือนเราให้ความรู้สึกเหมือนที่เราเติบโตมากับมันอะไรเงี้ยตอนนี้ผมเลยหาบ้านที่แบบเป็นบ้านมือสองสักที่มารีโนเวทให้เป็นสไตล์ตัวเองอะไรเงี้ยแบบชอบบ้านแนวแบบmid century modern ชอบการตกแต่งแนว mid century modern อะไรเงี้ยใช้เฟอร์นิเจอร์สีสวยๆบางอย่างแต่บ้านก็ยังมีความเก่าและอบอุ่นเข้าไปแล้วมันดูเป็นบ้านไม่ต้องแบบกลายเป็นว่าไม่ชอบบ้านที่มีความแบบโอ้โหโอโถงดูเพล็กซ์ใหญ่ๆเข้าไปแล้วโออาเงี้ยอาจจะไม่ชอบอย่างนั้นอะไรเงี้ยชอบอะไรที่เป็นฟีลแบบลังๆอบอุ่นโอบล้อมตัวเราเลยชอบแบบนั้นมากกว่าซึ่งมันหายากมากไงเลยทำให้ผมหาไม่ได้สักทีกล่าวโดยสรุปนะครับอันนี้ถ้าคนจะกรอมานะครับเป้าหมายต่อไปคือบ้านครับ